ก็มาพบกันเดิมกับดาร์คเวเดอร์เกมเมอร์เนาะแล้ววันนี้ก็อยู่กันเดิมมาเพจนะวันนี้ก็อยู่กับเกมกันช็อตไฟเออร์วอลเนาะนี่มันเป็นซีรีส์เลยกันเลยนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายเนาะอะไรแอบอะไรผมเลยนำต่อไปแล้วผมโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยครับผมขอบคุณครับผม